วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เตยมารีวิวคอร์สเรียนของ Google นะคะเป็นคอร์ส Data Analytics Certificate สำหรับ 6 เดือนคอร์สนี้จะมีทั้งหมด 8 บทเรียนด้วยกันนะคะซึ่งการเรียนเนี่ยจะมีทั้งวิดีโอที่เป็นภาษาอังกฤษแม้มันจะมีช้อยให้เลือกว่าแบบเป็นภาษาไทยแต่วิดีโอก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ค่ะมันจะมีแค่เป็นเหมือนกับในหน้าเว็บไซต์อะค่ะเป็นภาษาไทยเล็กๆน้อยๆแต่อย่างต่ำผู้เรียนจะต้องมีการรู้เรื่องระดับภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะวิดีโอทุกอันเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้แล้วก็มีซับไตเติลให้อ่านข้างล่างนะคะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนักนะคะแต่เดี๋ยวเตยจะมีวิดีโอตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่า Data เนี่ยคืออะไร Data Analysis เนี่ยมันคืออะไรอย่างสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอย่างเตยอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่เราจะรู้ว่า Data Analysis เนี่ยมันไม่ใช่แค่คนจัดเรียงไฟล์ที่มันลกๆอยู่ในคอมพิวเตอร์อย่างที่เตยคิดนะคะงั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าภาษาเนี่ยแบบนี้เรารู้เรื่องไหม Organizations of all kinds need data analysts to help them improve their processes, identify opportunities and trends, launch new products, provide great customer service, and make thoughtful decisions. เป็นไงบ้างคะฟังกันรู้เรื่องไหมเอ่ยอาจารย์แต่ละท่านจะพูดประมาณนี้เลยถ้าใครเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับ listening เท่าไหร่ไม่ต้องห่วงค่ะเขาจะมีบรรยายใต้ภาพนะคะว่าอาจารย์พูดคำอะไรอยู่ก็จะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะต่อไปเราจะมาพูดถึงราคานะคะราคาของค่าเรียนเนี่ยวีคแรกเรียนฟรีค่ะให้เราทดลองเรียนก่อนนะคะแต่วีคต่อไปเนี่ยจะต้องเริ่มจ่ายตังค์แล้วก็จ่ายเป็นแต่ละเดือนของเตยจ่ายเดือนละ66เหรียญค่ะ66แคนาเดียนก็ประมาณ 1,600 บาทไทยนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าสมัครที่ไทยอาจจะราคาถูกกว่านี้หรือเปล่าต้องลองไปดูกันนะคะบางทีเตยก็เห็นว่ามันมีลดราคาแบบ Black Friday Sales Boxing Day อะไรอย่างเงี้ยคือแบบถูกมากเพื่อนๆลองเช็คกันดูก่อนที่จะลงทะเบียนเรียนนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะบทแรก Data Everywhere ค่ะจะเห็นได้ว่าพอเราเข้าไปนะคะมันจะมี road map ให้ดูอันนี้เป็นบทเรียน8บทเรียนเลยนะคะถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าในแต่ละบทเรียนเราจะเรียนอะไรบ้างนะคะอันนี้มันก็จะบอกว่า skill set you will build คือเราจะ using data in everyday life thinking analytically ประมาณนี้นะคะคือถ้าเข้าไปบทที่2อันนี้คือบท ASK ก็จะบอกเหมือนกันว่าเราจะได้เรียนอะไรบ้างบทที่3บทที่4บทที่5จนไปถึงบทที่8เลยค่ะโดยบทนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกับ introduction คร่าวๆค่ะว่า data คืออะไร data มาจากไหน data analysis คืออะไร data scientist คืออะไรประมาณนี้นะคะก็จะสังเกตเห็นว่าข้างล่างวิดีโอมันจะมีเหมือนเป็นข้อความให้เราอ่านให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะแล้วพอดูวิดีโอเสร็จปุ๊บทำพวก activity เสร็จเนี่ยมันก็จะมีให้เป็นทำแบบทดสอบแบบนี้นะคะก็จะมีทั้งเป็น multiple choice แล้วก็เป็นแบบพวก hand on activity เหมือนกับให้เราทำจริงๆอย่างนี้จะเห็นว่าคือเราจะต้องผ่าน 80% นะคะถึงจะผ่านไปได้ต่อไปบทที่2มีชื่อว่า ask questions to make data driven decisions สำหรับบทนี้นะคะจะเรียนเกี่ยวกับการตั้งคำถามที่มีประสิทธิภาพโดยการปราศจาก bias การตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลเป็นตัวนำทางนะคะเริ่มเรียนเกี่ยวกับ spreadsheet อันนี้ก็คือถ้าใครมีประสบการณ์แล้วบทนี้ก็คืออาจจะง่ายเลยค่ะต่อไปจะเป็นการเราต้องนึกถึงเกี่ยวกับ stakeholder อยู่เสมอแล้วก็รวมถึงต้อง complete course challenge นะคะก็คือพวกเกี่ยวกับเทสต่างๆหลังจากนั้นก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับ data analysis phase เกี่ยวกับเฟสต่างๆไม่ว่าจะเป็น ask prepare process analyze share แล้วก็ act นะคะการตั้งคำถาม smart question ที่ย่อมาจาก S M R แล้วก็ T รวมไปถึงสิ่งต่างๆที่เราไม่ควรทำในการตั้งคำถาม
อย่างสุดท้ายก็คือ Data Life Cycle ค่ะ เริ่มตั้งแต่การแพลนการจัดเก็บข้อมูลการ manage ข้อมูลรวมไปถึงการทำลายข้อมูลอย่างประสิทธิภาพค่ะต่อไปเป็นตัวอย่างการสอนเกี่ยวกับการใช้ Spreadsheet นะคะจะเห็นได้ว่าเราคือสามารถทำตามขั้นตอนเขาได้เลยค่ะข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ไปเรื่อยๆเลยค่ะเปิดฝั่งซ้ายเป็น Google Course นะคะฝั่งขวาเป็น Spreadsheet หรือว่าเป็น Excel ก็ได้ทำตามไปเรื่อยๆนะคะหลังจากเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีเหมือนเป็นเทสให้เราทำค่ะถ้าเกิน 80% ก็คือผ่านแล้วก็ไปเรียนบทต่อๆไปได้เลยค่ะบทที่ 3 แล้วบทนี้มีชื่อว่า Prepare Data for Exploration ค่ะบทนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับการเข้าใจเกี่ยวกับพวก Data Type และก็ Data Structure นะคะไม่ว่าจะเป็นพวก Primary Secondary Internal หรือว่า External จะมีความรู้เกี่ยวกับ bias นะคะว่ามันมีกี่แบบมีอะไรบ้างพวก credibility privacy ethics หรือว่า access นะคะเกี่ยวกับ database ต่างๆการ organize และก็ protect data แล้วก็อันเนี้ยที่สำคัญที่สุดเลยคือการเริ่มเรียน SQL แบบพื้นฐานค่ะอย่างในนี้นะคะก็จะมีให้ดูวิดีโอแบบนี้เป็นร้อยๆวิดีโอในบทเรียนเลยค่ะแล้วก็จะมีทานสคริปต์ให้อยู่ข้างล่างนะคะว่าเขาพูดอะไรบ้างบทเรียนนี้ก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับ Spreadsheet อีกนะคะคือสิ่งที่รู้สึกไม่ค่อยชอบคือมันก็จะแบบเรียนซ้ำไปซ้ำมาระดับหนึ่งอะค่ะอันเนี้ยนะแต่ก็มันก็ได้ความรู้เพิ่มนะแต่คือใครที่รู้อยู่แล้วก็อาจจะแบบค่อนข้างเบื่อนิดนึงเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นความรู้ใหม่อะไรเท่าไหร่นะคะสิ่งที่น่าสนใจของอันนี้นะคะก็คือเขาสอนการใช้ LinkedIn ด้วยนะใครที่ยังไม่มีโปรไฟล์อยู่ก็ลองดูนะคะดีมากเลยสำหรับคนที่กำลังหางานอยู่นะคะหรือว่าคนที่อยากหาแบบ connection บทที่ 4 แล้วค่ะชื่อก็คือ process data from dirty to clean ตามชื่อเลยอันนี้ก็จะ clean data กันอย่างเดียวเลยนะคะการ clean data เนี่ยก็จะมีหลายวิธีการไม่ว่าจะเป็นการผ่าน spreadsheet Excel หรือว่ามีโปรแกรมที่ชื่อ SQL นะคะอันนี้ก็น่าสนใจมากเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบเตยไม่เคยรู้มาก่อนอะแล้วมันก็แบบน่าตื่นตาตื่นใจคือบทเนี้ยเป็นบทแรกที่ทำให้รู้สึกไม่เบื่อมันแบบเราได้ทำจริงๆแล้วก็ทำเยอะด้วยบทอื่นๆนะคะมันก็จะแบบทำเล็กๆน้อยๆอ่ะมันก็ง่วงอ่ะแต่พอบทเนี้ยเฮ้ยแบบรู้สึกสนุกรู้สึกเวลาผ่านไปไวมากค่ะอย่างดูในตัวอย่างเลยนะคะอันนี้น่าจะเป็นการ remove blank cells นะก็เหมือนกับมีเซลล์ไหนที่มันไม่มีข้อมูลอย่างเงี้ยเราก็คือแบบทำตามเขาเลยมันก็จะบอกเป็นขั้น1 2 3 4 5อย่างเงี้ยนะคะจนแบบอันเนี้ยทริคเนี้ยเราก็ไม่รู้มาก่อนนะว่าแบบมันทำแบบนี้ได้ด้วยอย่างเงี้ยมันก็แบบค่อนข้างสะดวกสบายระดับหนึ่งแล้วก็สุดท้ายนะคะมันก็จะมีเหมือนกับเป็นควิสเล็กๆน้อยๆให้เราทำเราก็ต้องถูกอย่างตาม 80% นะคะถึงจะผ่านไปต่อไปได้ Welcome back and great job on that last weekly challenge. Now that we know the difference between clean and dirty data and some general, let's focus on data cleaning using SQL. Coming up, we'll learn about the different data cleaning functions in spreadsheets and SQL, and how SQL can be used to clean large datasets. ต่อไปอันนี้เป็นการสอนการใช้4ขั้วนะคะว่าโปรแกรมมันคืออย่างนี้เราต้องเขียนโปรแกรมเป็นแบบนี้มี select มี from มี where แล้วก็จะมีบอกฟีเจอร์ที่แตกต่างกันของ spreadsheet แล้วก็ SQL นะคะว่าอย่าง spreadsheet เนี่ยมันเหมาะกับพวกแบบ smaller data set ก็คือเหมือนกับมีปริมาณ data ไม่เยอะแต่ถ้าเป็น data set ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย SQL ก็คือจะเหมาะกว่าอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้มันก็จะมีการบอกลิงก์ต่างๆให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมได้อีกค่ะก็คือมีประโยชน์มากๆเลยต่อไปอันนี้จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆcourse challenge นะคะเป็นเหมือนอันเนี้ยเขาให้เราเขียนโปรแกรมเองเลยนะก็คือเหมือนต้องเขียนให้ถูกอะค่ะแต่เขาก็จะมีตัวอย่างให้ดูแล้วทีนี้เราก็เขียนของเราแล้วเราก็คือตอบคำถามว่าคำถามนี้ถูกต้องหรือเปล่าบทที่ 5 แล้วค่ะชื่อว่า Analyze Data to Answer Questions คอร์สนี้หลักๆนะคะ
ก็คือจะเป็นการเกี่ยวกับ organize data โดยใช้ spreadsheet แล้วก็ SQL แล้วก็จะมีการเกี่ยว format แล้วก็ adjust data โดยใช้ SQL คือทุกอย่างเนี่ยจะ spreadsheet แล้วก็ SQL เป็นหลักเลย การรวม data เข้าด้วยกัน การใช้ data calculation โดยใช้ SQL query นะคะ ก็เราจะเก่ง SQL ขึ้นเลยในบทนี้เพราะว่าใช้อย่างหนักหน่วงมากจริงๆ อันนี้ก็จะมีบอกนะคะเกี่ยวกับการ combine column การคำนวณ number percentage อะไรแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันดีกว่าค่ะว่ามันจะประมาณไหน Hi again. So earlier we talked about conditional formatting as a spreadsheet tool that changes how cells appear when values meet specific conditions. ยกตัวอย่างวิดีโอนี้นะคะอาจารย์เขาก็จะสอนเกี่ยวกับการใช้ conditional formatting นะคะบางคนก็อาจจะรู้แล้วมันก็อาจจะง่ายสำหรับคนที่รู้แล้วนะคะอย่างอันเนี้ยค่ะเขายกตัวอย่างว่าคือ column C เนี่ยมันขึ้นว่า not yet started เขาเนี่ยจะให้ column C ทุกอันที่มันขึ้นว่า not yet started เป็นสีเขียวเขาก็จะเล่าเลยค่ะว่าวิธีการทำอันดับ1 2 3 4 5ต้องทำยังไงนะคะแล้วผลลัพธ์มันก็คือออกมาว่าช่องไหนที่เป็น not yet started จะเป็นสีเขียวทั้งหมดวิธีการนี้ใช้ได้ทั้งตัวเลขแล้วก็ได้ทั้ง Word นะคะได้ทั้ง2แบบเลยต่อไปก็จะเป็นการสอนการใช้ VLOOKUP ค่ะแล้วเรามาดูกัน Hi again. In this video is possible. We were able to match a product code made up of numbers and letters that lived in one spreadsheet to the actual name of the product that lived in another. ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ pivot table นะคะมีประโยชน์มากจริงๆก่อนหน้านี้คือเราเคยได้ยินมาก่อนแต่เราใช้ไม่เป็นเว้ยแต่พอมาได้เรียนแล้วแบบมันก็ไม่ยากอย่างที่คิดแฮะแล้วก็ยังมีพวกฟังก์ชันต่างๆนะคะอย่างพวกแบบของ SQL function เนี่ยวิธีการใช้เขาก็จะบอกเลยว่าต้องเขียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ดูเลยว่าในโปรแกรมมันจริงๆก็คือต้องพิมพ์ยังไงต้องเขียนโปรแกรมยังไงนะคะหลักๆก็จะมี select from แล้วก็ where เขาก็อธิบายได้ละเอียดมากๆเลยค่ะบทที่ 6 แล้วค่ะมีชื่อว่า share data through the art of visualization นะคะบทนี้จะเกี่ยวกับการทำ visualization ก็คือพวกกราฟพวกดอทพวกจุดต่างๆเราจะได้เริ่มเรียนโปรแกรมที่ชื่อว่า Tableau แล้วอันนี้ค่ะจะมีการสอนเกี่ยวกับ presentation ทำยังไงถึงจะทำสไลด์ให้สวยสไลด์โชว์ที่ดีเนี่ยสไลด์ควรจะเป็นยังไงหน้าตาแบบไหนนะคะตัวอย่างในวิดีโอนี้นะคะอันนี้คือเขาก็จะมาให้รู้จักก่อนว่า Tableau คืออะไรโดยการเหมือนดึงข้อมูลเกี่ยวกับWorld Happiness มานะคะอันนี้มันก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในออนไลน์อยู่แล้วเนาะเราสามารถดึงออกมาได้เลยแล้วอันนี้คือเขาก็จะบอกว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะใช้มันได้นะคะก็เราก็ขึ้นเลยว่าแบบ new worksheet นะคะแล้วก็เลือก select country ว่าให้มันโชว์ by country อะไรแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่ามันขึ้นจุดๆอันนี้เหมือนกับมันเป็น represent ว่าแต่ละประเทศมีความสุขเท่าไหร่อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะต่อไปเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการสร้างชาร์ตแล้วก็สร้างกราฟใน spreadsheet นะคะก็มั่นใจว่าเพื่อนๆทุกคนก็ทราบอยู่แล้วแหละเนอะว่ามันใช้ยังไงแต่ก็อาจจะมีทิปเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆก็อาจจะยังไม่รู้ก็ได้ต่อไปจะเป็น step by step ในการเตรียมข้อมูลสำหรับ presentation ค่ะ So now that you know what not to do, I'm going to walk you through how I would tackle a presentation. So to start, you can see the title slide is a lot simpler. We have a title, we have who is presenting, and we have when it occurred. Now, I do want to talk a little bit about the date at the bottom as well as overall context for the presentation. What we're trying to do is walk and introduce the audience to the overall data that you're going to be using. ตัวอย่างของวิดีโอก็จะประมาณนี้นะคะต่อไปขึ้นบทที่ 7 กันเลยบทที่ 7 มีชื่อว่า Data Analysis with R Programming นะคะบทนี้จะสอนเกี่ยวกับโปรแกรม R โปรแกรมนี้ก็คือมีประโยชน์มากเลยสามารถทำได้ทั้ง Basic Math นะคะทำเป็น Comparison Combine ต่างๆ
แล้วก็ทำกราฟทำเอกสารทำข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยได้หลายอย่างเลยนะคะในนี้ก็จะมีวิดีโอสอนเหมือนเดิมนะคะละเอียดมากเช่นกันว่าเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะโปรแกรม R เราสามารถสร้างกราฟสร้างพล็อตอะไรแบบนี้ได้นะคะบทสุดท้ายแล้วบทที่8เป็น Capstone Project นะคะเป็นบทสุดท้ายที่เขาจะรวบรวมทุกอย่างมาให้เราดูอีกรอบหนึ่งว่าเนี่ยเราผ่านมาแล้วนะ8บทว่ามีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีให้เป็นพวกทำ case study มีทั้งการ interview ทำ portfolio ออนไลน์เนี่ยมันจะมีให้เราทำเลยนะคะถ้าใครยังไม่มี portfolio นะคะว่าเว็บไหนสามารถเข้าไปทำได้บ้างรวมทั้งมีการพูดคุยแล้วก็ introduce yourself นะคะกับคนที่เรียนคอร์สเดียวกับเรานี่แหละจะได้รู้จักคนอื่นมากขึ้นนะคะต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ case study อันนี้ case study มี 2 อันให้ทำไม่บังคับนะคะว่าจะต้องทำทั้ง2อันเหมือนจะให้เลือกนะคะว่าจะทำอันแรกหรืออันที่2หรือว่าถ้าขยันมากก็ทำ2อันก็ได้ Congratulations on finishing the program. You should feel so proud of yourself for the work that you put in and the time and effort that it took. There was a lot of information to get through, a lot of work to do, and you did it all. Good job finishing up the work. I know it might not have always seemed easy, but you made it to the end. Okay, Sally, can you please tell me about a time when you dealt with an unexpected challenge at work? Of course. In retail, all sorts of problems can show up out of nowhere, which I'm sure is the case for a lot of other industries as well. Wow, and what went through your thought process as you were trying to solve this problem? After figuring out what her issue was with the shoes, I had to figure out the why. Why did her shoes not fit into something they were designed to fit? And after that was solved, it was a matter of coming up with solutions that would make the customer happy. จบแล้วค่ะกับการรีวิวนะคะสุดท้ายนี้หน้าสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนเกรดที่เราได้รับนะคะในแต่ละบทเรียนก็เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมก็เตยคิดว่ามันมีประโยชน์มากเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้พื้นฐานนะคะแล้วอยากจะลองเรียนดูว่าdata analysis เนี่ยมันคืออะไรมันจะเอาไปใช้ยังไงในอนาคตมันคือเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นเพื่อเอาไปต่อยอดอีกทีอะค่ะเพราะว่าความรู้ที่ได้อะมันไม่ได้เจาะลึกถึงขนาดที่จะทำให้เราอะไปสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องค้นคว้าเพิ่มเติมด้วยนะคะถ้าใครสนใจก็คือเข้าเว็บไซต์แล้วก็สมัครเรียนออนไลน์ได้เลยนะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย